พี่มาเลยสไนยิงเข้าหัวกินนัดตาย กูชื่อสเต็ปแมมอ่ะไม่เห็นชื่อหรอกมั้ง ไอ้น้องเอาสไนมาดิน้องสไนไม่มีอยู่ดิ ให้มือสไนเล่นดิ บอกแล้วยายกูได้จับสไนกูบอกไปเลย ฮัลโหลพี่มาลี อะไร ฮัลโหลพี่มาลีพี่มาลี ยูเซอร์ดูยูเซอร์จงจดจำไว้เวลาการยิงสไนยูเซอร์จงจดจำไว้ แมมไม่ตอบเลยอ่ะอีเน็ตอีเฮียอีดอกเน็ตไอสัตว์ แดกพ่อมึงอ่ะอีดอกเน็ตอีเฮียเน็ตไปขายหีที่หายแมมมาไอสัตว์อีดอกเน็ตเอ้ยอย่ายิงกูโอ้แม่งโหย เห็นยังได้ยินนะไอ้เชี่ยไม่ได้ยินกูเหรอ ไอ้เหี้ยอะไรกัน โอ้บอกว่าคุมทาง แล้วมึงจะตามกูมาหาแม่มึงเหรอคนละด้านดิควายเอ้ามึงไม่เป็นไงเฮ้ย ใครก็ไม่รู้ คนละด้านดิวะ เอ้าพี่แต่ละขายมือบนขบวนโว้คนเอกแทน ตอนชื่อ699พี่699มองว่า เอามันเอาแคนเลย เฮ้ยไอ้มาดีแตก มันสายหรือเปล่า อีแมม มันไม่อยู่ในทีเอสใครก็ไม่รู้ เล่นโง่ๆอย่างนี้อย่าไปเล่นเลยและใครไม่ดูทางขึ้นกันหมดเลยไอคนนี้กูยืมสไนก็ไม่ดูมึงไปไหนวะ ไว้ผมดูคนเดียวอย่างนั้น กูสายิงทำเกมให้สไนกูยิงหัวทุกเม็ดมันแตกละนาวมึงนับไหมมันแตกละนาวแต่แค่ตัวเดียวที่มันขึ้นมาชาร์จกูเนี่ยมึงดูแลกันไม่ได้เหรอวะ จ้าก็ตัวเดียวพี่ 7 ตัว แล้วพอขึ้นมามันก็ไม่บอกไอ้กาย ฮะ เอ้ยไม่ใช่กายอีกคนหนึ่ง ก็บอกอยู่ว่ามีคนจะขึ้นมาใครไม่ได้บอก ได้ยินมันบอกอยู่นะ ผมไม่ได้ยินอะไรเลย พี่มารีไป User joined your channel. เบื่อเลยรับเพี้ยอะไรครับรับเพี้ยอะไรกูมีอารมณ์รับไหม ขอโทษดิ User left your channel. Resumed. ยิงไม่ตายทุกคนแตกหนึ่ง เฮ้ยกูเจออีแมมแล้วเว้ยอีแมมอยู่เต็นท์เหรอกูอยู่หลังมันเฮ้ยอีแมมแตกเนี่ยกูมาดู กูนั่งดูดของอ่ะกูนั่งดูดของ กูนั่งดูดของเห็นไหม โอ้มันไงโอ้โหโอ้ ห่วงของอะ ห่วงเกินไปของอ่ะห่วงเกินไป โอ้ยเซน่า10โคตรเยอะเลย คือเอากูงงอ่ะมึงเข้าใจไหมแคนเรายิงมันก่อนแคนเราเห็นว่ามันเดินมากูอุตส่าห์ยิงเพื่อนมันตายอยู่ในเต็นท์กูอุตส่าห์ยิงเพื่อนมันตายอยู่ในเต็นท์5 ตัว เฮ้ย แต่เพื่อนเราไม่ช่วยคิดจะช่วยพี่ทำ โนเนียพี่ถามแค่นั้นแหละ โนเนียสเต็ปแมมครับสเต็ปแมมอีแมมเฮ้ยแมมลงเซิร์ฟไหนดูให้กูดิกูนั่งดูดของไอ้เหี้ยแม่งด่ากูเว้ย User in your channel was kicked from the server. แมมลงเซิร์ฟไหนดินอะไรเหี้ยมันซื้อปืนอยู่เนี่ย ไหนแล้วใคร
ไม่ลงกูลงเองย้ำใครไม่ลงกูลงเอง เดี๋ยวพี่มารีรับแค่ก่อนดิ เดี๋ยวมึงช่วย มึงเอาทรายลงเหรอวะรอบเนี้ยใครไม่ลงกูลงเองเหรอมาดิเฮียลงไหนวะ อยากยิงแม่งแล้วเนี่ยลงอะไรวะ กูยิงเหมือนพายุอ่ะเวลากูยิงอ่ะกูตัวทำเกมใครไม่มีหลังกูไม่อยู่กูบอกไว้เลยกูอ่ะอัดฉีดทนายไม่มีใครเอากูอยู่ มันหลุดเลยหรอกทำไมมันลงไม่ได้วะ มาแยะไอ้เหี้ย ล็อกกี้นี่มันไม่ได้เบนนิงฮอลเบนนิงฮอลเป็นยังไงวะน้อง เป็นแบบ PB อะพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงแม่งมา สโนว์ PVP มาสโนว์เลย มันลงสโนว์พีวพีว่ะ พวกมึงจดจำไว้มึงสอนลูกสอนหลานมึงด้วยเวลาลูกหลานมึงมาเล่นมาเล่นเกมอ่ะบอกด้วยว่ากูยิงยังไง ถ้าให้มันสอนกูว่ามันคงไม่เก่งอ่ะสเต็ปแมมครับสเต็ปแมมสเต็ปแมมครับขึ้นตึกก่อนไอ้เหี้ยไม่มีปืนชิบหายแล้วไงสเต็ปแมมครับ ตึกหนึ่งตัวพี่มารี มึงมาช่วยกูบ้านขาว มันลงอยู่ปะ ผม มันอยู่ กำ ไหน ลังวิ่งพี่ มันอยู่ไหน นี่โง่คันนี้กี่โง่ โอเคโอเคโอเค กูยิงแม่นมาก แม่นแม่มึงอ่ะ ขึ้นมา ครับพี่ ไอ้แม่มอยู่ไหนวะแม่นแม่มึงอ่ะเห็นละเห็นละมันอยู่ตัวเดียวเหรอสองตัวมันมีแตก สวย สวยครับสวย พี่มารีเดี๋ยวผมคุมข้างนอกให้ มาดิมาดิกูอยู่บนตึกกูอยู่บนตึกกูอยู่บนตึก กูบอกไว้เลย วันนี้กูบอกไว้กูหมอกแตกไอ้เหี้ย ไปพี่ แตกพ่อมึงไงเหี้ยไอ้มารีมึงโดนโถมแล้วมารีมึงโดนโถมมารีมึงโดนโถมมารีไอ้เหี้ยมารีแตกไงเหี้ยไอ้มารีมึงโดนโถมเลยมารีมึงโดนโถมมารีมึงโดนโถมมารีก็แตก อีแมมมี เวลากูยิงอย่างพายุกูบอกไว้เลย ล่างบ้านน้อยเพื่อน อีแมมมีแมมมาสิมาพี่ โอ้ตาย แตกโอ้แตกครับพี่ เฮ้ยแตกเอามันไม่แตกเหรอแตกเอา สวยสวย แตก สวย สวยพี่ แตกลินแตกลินแตกลิน หมดพี่หมดไหม สวย โอ้แตกโอ้ โอ้ ไอ้เชี่ยแม่งขึ้นมากู30 กว่าตัว ฮะ เมื่อกี้พี่ฆ่าไปกี่ตัวพี่มารีฆ่าไปกี่ตัวพี่ 29 โอ้ยังโหด เราไม่อยู่อ่ะ เมื่อกี้ผมใส่ชุดธรรมดาบางที่สอง โอ้กูแตก บอกแล้ว
แล้วกูเล่นสไนโคตรโหดอ่ะบอกแล้วอย่าให้กูจับสไนเห็นไหมล่ะเชื่อกูยังถ้ากูจับสไนเป็นไง เชื่อพี่ยังโหดเลย เมื่อกี้ตัว30แม่งเกือบเป็นศพ เออ เลยคือยากูหมดด้วยไงยากูเหลือ1ไอ้เหี้ยกูวิ่งขึ้นไปยากูเหลือ1โอ้โหกูงงไงกูจื้อเลยอ่ะ ผมนี่จื้อเลยใช่ไหมพี่ ยากูเหลือ1ไงถ้ายากูไม่หมดมันตายแล้ว อืม Sound muted. กล้องเป็นไรวะ มาแล้วเป็นไรโหโห เบบี้มาดิโอ้โหผมเป็นพันโอ้โหโอ้แม่งส่งที่เป็นพันน่ะน้อง มันพี่ยิงตายวะพี่ ต้องเจออะไร อ๋อ มาเรียกเท่าไหร่ Sound muted. อยากเห็นแนวบินไหมอยากครับผมอะไรนะรอบนี้กูขอจับสไนอีกรอบ รถไหนพี่ ที่ไหน เดี๋ยวกูบอก ได้ผมไม่มีเซ็ต50อ่ะ ไม่ต้องพูดมาก ถ้ากูได้จับแล้วมึงฟังกูแค่นั้น ครับพี่ เพราะว่ากูยิงคมมากสไนไม่มีใครบังคับกูอยู่กูยิงอย่างพายุมึงก็เห็นอยู่นี่เลยดูในเทป กูดูอยู่ไอ้เหี้ย เพิ่มเหมือนเดิม เดี๋ยวดูกูปั่นมันไม่ใช่ ลงมาเลย ลองแล้ว Sound muted. กูยิงอย่างพายุกูบอกไว้เลย ที่เราดูเลยอ่ะ ตึกไหนอะพี่มาเลย ไปตึกเลยตึกนี้นะตึกหน้าเรานะตึกหน้าเราไปเลยเดินโล เนีย เดี๋ยวจะไปเนียกันข้างบนนี่แหละไอ้น้อง เวลา น้องมึงไอ้สัตว์ เวลากูยิงคนไหนจำไม่เลยกูยิงอย่างพายุ โอ้พายุ ชั้น5พี่ ยี่แมป ชั้น5ที่อะไรเอาชั้น4 อีแมป บนดาดฟ้าเนี่ย อินเนตฮิเมน เดี๋ยวตอนนี้ดูกันแดงๆกับพี่เลย อินเนตฮิเมนเอ๊ะ มันเด็กน้อยอ่ะพวกมึงอ่ะ เด็กหน่อยแม่มึงอ่ะอีแมป ขึ้นมาเลยมึงดูทางขึ้นอย่าตามกูมาใครตามกูมากูเตะออกแข้งแค่นั้นแหละเวลากูยิงอย่างพายุมึงจำไว้เอาไปสอนลูกสอนหลานมึงด้วยเข้าใจไหมเต้ แมมตามแม่มึงอะตามแม่มึงอะพายุพ่อมึงไงที่แมมเต้พ่อมึงอะเต้น้องกูควาย ตำรวจเกิน1พี่ ตำรวจ SV98 ป่ะพี่มาลี สวย ไม่รีกูดสไนไม่ค่อยอยากยิงเท่าไหร่กูบอกไว้เลย ล้างตึกหมา 50 เอามึงก็รอดิรอทางไอ้หนึ่ง สวย ไอ้หนึ่ง สวยพี่สวย อุ้ยหัวเราไม่ได้หรอกย่าถือด้านล่างอ่ะ เห็นแล้ว แตกใจ สว เนื้ ย ฮัลโหลพี่มาลีฮัลโหลพี่มาลี เดินทางได้ยัง เวลากูยิงอย่างพายุจำไว้ จำจนไม่อยาก
จำแล้วไหนพี่ พี่มาลี จำผมได้ป่ะพี่ อีแมม ไอ้คนดูมึงแหกตาดูครับกูยิงแตกครับ อะไร ผม อะไรแมม พี่หนูยิงลมหา เดี๋ยวนี้ก็แปลกมาว่ะ ชายมึงแตกลงน่ะ เวลากูยิงอย่างพายุไม่มีใครบังคับกูอยู่ ยิงลมตะโกนใส่หนึ่งครับ แตก ผมเพิ่งเคยเห็นครับยิงลมตะโกนใส่หนึ่งผมไม่เจอ ครับวันนี้ผมจะส่งพี่ไปหาครับอาจารย์ยี่ก่อนสองเลยครับแล้วก็ ที่ไหนที่ไหนที่ไหน แมม แตก เดี๋ยวพี่ เอาไปตกโอ้โห น้องพี่นาลีเจ็บพี่ตกมาลีพระเจ้ามาลี อีแมม แตกเลย พี่มาลีมันอยู่ชั้น 4 พี่มาลีระวัง ตาย อ๋อ พี่ตาย ตายพี่ตายพี่มารีตาย มา ขึ้นดิ ดูดิเต้มันลงมาช่วยดิลงมาเลยลงมาชั้น 4เลยน้องลงมาเลย เต้ เต้ เต้ตายแล้วพี่เดี๋ยวเต้ลงไปเจอ เฮ้ย แล้วใครแตกอีกคนนึงอ่ะ ผมไม่ได้แจก เอากูแตกโอ้กูบอกให้ลงมาทำไมไม่ลงมากันวะมันเป็นโรคอะไรกันวะเฮ้ย Wake up. ตายพี่ตายหนึ่ง ผมเจอแต่ทุกแรง You